มาเด้อพี่น้องขยับมานั่งเขามาไก่เตาทานแน่มื้อนี้กาแฟข่อยชงแบบยกหล่อใส่เย็นจักหน่อยย้อนว่าเรื่องมื้อนี้มันแซ่บคักหลังจากครูทิมเพิ่นกลับใจมานับถือปู่เจ้าวัดความหล่อบวกกับความสุภาพแบบคนกรุงก็เฮ็ดให้สาวๆทั้ง3หมู่บ้านเฮาเนาะบ้านขอนและก็บ้านถ่ายโบสถ์พากันใจสั่นวันไหวปานแผ่นดินไหว8 ลิกเตอร์พุ่นละกระแสครูทิมฟีเวอร์นี่มันแห้งคักอีหลีพี่น้องสาวหน่อยสาวใหญ่พากันแวะเวียนมาโรงเรียนบ้านเฮาบ่ขาดสายบางคนก็เอาขนมมาส่งบางคนก็ร้อยมาแอบเบิ่งเพิ่นสอนหนังสือแต่เรื่องมันสิเกิดก็ย้อนความอิจฉาริษยานี่ล่ะมีสาวผู้หนึ่งชื่อว่านางหวานคนบ้านไทยโบสถ์ลาวลงมาครูทิมคักจนสิเป็นสิตายพอครูทิมบ่เล่นนำลาวเลยคิดสั้นไปหาหมอผีดำหวังจะทำของใส่ครูทิมหลงหัวปักหัวปั๊มนางหวานแอบไปหาหมอผีแถวปราสาทบ้านท้ายโบสถ์หมอผีคนนี้เล่ามีวิชาตำมักหากินกับการทำของใส่คนเล่าจัดแจงปั้นหุ่นขโมยเศษเส้นผมครูทิมที่นางหวานไปเก็บมาจากร้านตัดผมและก็สวดคาถามนต์ดำเตรียมทรงของเข่าโตครูทิมในคืนวันปล่อยผีขณะที่หมอผีดำกำลังร่ายมนต์ส่งวิญญาณผีปลายไปหาครูทิมที่ห้องพักลมหัวกุดกระพัดวืบวับป่านโลกสิถล่มแต่มองที่ครูทิมนอนอยู่มันบ่ใช่แค่ห้องพักธรรมดาแล้วครับเพราะปู่เจ้าวัดเพิ่นฮักครูทิมปานลูกปานหลานทันทีที่วิญญาณผีปลายสิเข้าเขตโรงเรียนปู่เจ้าวัดร่างยักษ์กับปรากฏขึ้นขวางทางไว้บ่ใช่แค่ปู่เจ้าวัดเด้อพี่น้องปู่บ้านหรือว่าเจ้าพ่อศาลปู่บ้านกะย่างกระเถกเอ๊ะหรือปู่ซิดปลอมโตมาบ่ใช่ปู่บ้านจริงๆย่างถือดาบเล็กน้ำพีออกมาสมทบอีกแรงบักนาพีมึงสิมาทำร้ายลูกหลานบ้านกูซันบ่ขามศพกูก่อนเถอะเสียงปู่เจ้าวัดตวาดลั่นในมิติลี้ลับสองปู่ผู้ยิ่งใหญ่ผนึกกำลังกันสะบัดอาคมม่นขาวสวนกลับไปหาต้นทางทันทีหมอผีดำกำลังสวดคาถาอยู่ดีๆขันน้ำมนต์กระเบิดพรึบใส่หน้าหุ่นปั่นละลายกลายเป็นเลดดำๆลาวก็อากเลือดออกมาค้ำบักใหญ่อาคมตีกลับจนตาบอดสนิททั้งสองข้างนอนดิ่นพลาดอยู่กลางปราสาทนางหวานที่นั่งรุ่นอยู่ข้างๆกระโดดเสดิดอยู่ดีๆเล่าก็เกิดอาการหลงเจ้าของวิ่งแก้ผ้าห้องเพ่งวนรอบบ้านท้ายโบสถ์สภาพดูบ่ได้เบิดราศีสาวงามไปในพริบตาตัดกลับมาทั้งครูทิมเล่านอนหลับปุ๋ยฝันหวานเห็นเด็กหน่อยสอบผ่านเบิดชั้นเล่าบ่หูเลยว่าข้างนอกนั้นมีสงครามเทพเจ้าเกิดขึ้นเพื่อคุ้มครองเล่าอยู่เศร้ามากครูทิมก็ตื่นมายิ้มแย้มย่างไปไหว้ศาลปู่เจ้าวัดตามปกติลาวสังเกตเห็นว่าได้สายสิญจน์ที่ศาลมันขาดก็เลยเอาอันใหม่มาผูกให้พร้อมกับบ่นเบาๆว่าเมื่อคืนลมแห้งจังเลยนะครับปู่ขอบคุณที่ดูแลผมนะครับพรานเพชรกับพ่อใหญ่จันก็แอบมายืนยิ้มอยู่โค่นต้นใหม่ลาวว่าครูทิมเอ้ยมึงน่ะดวงดีคักมีบริการระดับเทพขนาดนี้ไผสิมาทำร้ายมึงได้ตั้งแต่มื้อนั้นมาข่าวเรื่องนั่งหวานกับหมอผีดำก็ลือไปทั่วไผสิคิดลองของกับคนบ้านหน่อยนาสวรรค์ก็ต้องคิดหนักเป็น10 เท่าเอ้าเรื่องเสน่ห์ยาแฝดกระจบแบบสะใจเนาะพี่น้องกาแฟเบิดแก้วพอดีเห็นบ่ว่าบารมีปู่เพิ่นแรงคักอีหลีถ้าเฮาเป็นคนดีมาเด้อพี่น้องขยับมานั่งเข้ามาหลอมวงกันไว้มื้อนี้กาแฟข่อยชงแบบนัวๆใส่นมข้นหวานคักย้อนว่าเรื่องที่จิเล่ามื้อนี้มันเป็นเรื่องลาบล้อยที่มาพร้อมกับความตายควายตะลึงเป็นเรื่องของครูทิมผู้หนุ่มหน้าใสที่นึกคึกอยากไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติโดยมีบักโจกับบักเดียว2 ศิษย์เอกรับหน้าที่เป็นไก่จำเป็นพาไปลุยดงพญายินเรื่องมันเกิดเมื่อวันหยุดอาทิตย์ที่ผ่านมานี่แหละครับครูทิมเพิ่นก็อยากเห็นวิถีไทยบ้านแบบจัดเต็มเลยส่วนบักโจกับบักเดียวสะพายย่ามเข้าป่าหลังหมู่บ้านกะว่าจะไปดูนกดูไม้ถ่ายรูปตามภาษาคนเมืองแต่มันบ่เป็นจังสั้นเสียครับพี่น้องย่างเข้าป่าลึกไปได้ข้าวหนึ่งครูหนึ่งกลิ่นสาบสัตว์ป่าก็เริ่มรุนแรงขึ้น
อยู่ดีๆเสียงพุ่มไม้กระดังแกรกแกรกพรึบร่างบักเอกของหมูป่าพ่านตัวสีดำสนิทขนแข็งป่าลวดน้ำโผล่ออกมาแต่มันบ่ใช่หมูป่าธรรมดาเด้อพี่น้องมันเป็นหมูที่มีเขียวตันนั่นก็คือเขียวที่บ่มีรูงอกออกมาโค้งสวยและเสื้อว่าปืนยิ่งบ่เข้ามันก้มหน้าขูดดินดังกึดๆจ้องหน้าครูทิ่มปานสิขยำให้ตายบักโจ้ตะโกนลั่นครูครับวิ่งตอนนั้นแหละครับพี่น้องลูกศิษย์2 คนกับครู1 คนใส่ตีนหมาวิ่งหนีปลาแตกกระเจิงกันไปคนละทิศละทางบักหมูเขียวตันมันก็แค้นจัดพุ่งใส่ครูทิ่มปานรถ10 ล้อเบรกแตกครูทิ่มวิ่งหนีแบบบ่คิดชีวิตเล่ากระโดดข้ามขอนไม้ล้มพร่างห้องว่าช่วยด้วยครับจังหวะนั่นแหละครับปานผีจับยัดครูทิ่มเห็นโพรงหญ้าข้างหน้าเล่านึกว่าเป็นทางราบเลยกระโดดพุ่งหลบไปมองนั่นแต่สิ่งที่เล่าบ่ฮู้คือมันคือบ่อกับดักสัตว์ที่พร่านต่างถิ่นแอบมาขุดลึกไว้ครูทิ่มเบรกตัวโก้งเกือบสิตกบ่อเล่าคว้ากิ่งไม้พยุงตัวไว้ได้ทันท่วงที่แต่บักหมูเขียวตันที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงมันเบรกบ่ทันครับมันพุ่งเหลาตกลงไปในบ่อดังปิกอู้ดโครมในบ่อกระดันมีไม้เหลาปลายแหลมที่พร่านทำไว้พอดีบักเขียวตันสิ้นฤทธิ์คาบ่อทันทีบักโจกับบักเดียวที่วิ่งอ้อมมาเห็นก็ยืนอ้าปากค้างโหครูครับครูหลอกมันมาตกบ่อได้จังไดเนี่ยเท่คักจริงๆครูทิ่มก็เกือบสิตกคือกันล่ะครับแต่ล้าวเบาๆเฉยๆพอข่าวหูถึงหูพร่านเพชรเล่าเขาพาลูกบ้านไปซอยลากหมูขึ้นมาเนื้อหมูป่าตัวนั้นโตบักใหญ่แบ่งกันกินได้ทั้งหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เท่าเลยล่ะครับแสบคักทั้งผัดเผ็ดทั้งแกงคั่วแต่ที่สำคัญที่สุดคือกำไรของงานนี้เคี่ยวตัน2 อันพร่านเพชรจัดการถอดออกมาให้ครูทิ่มเล่าบอกว่าครูทิ่มดวงแข็งคักเอาไว้คุ้มครองโตเด้อของดีแบบนี้หาบ่ได้ง่ายๆครูทิ่มก็กลายเป็นฮีโร่ของเด็กหน่อยในโรงเรียนไปเลยลือกันว่าครูมีวิชาล่วงหมูล่งบ่อพะนะตั้งแต่มื้อนั้นมาครูทิ่มกับพกเขียวตันติดโตตลอดเล่าเว้าคำๆว่าวิทยาศาสตร์ก็ซอยให้ผมรอดแต่เขียวตันนี่แหละครับที่ซอยให้ใจผมดีขึ้นเยอะกาแฟเบิดแก้วพอดีเรื่องลาบโลยของครูทิ่มก็จบลงแบบอิ่มหนำสำราญจังสี่ละครับมาเด้อพี่น้องขยับมานั่งเข้ามาใกล้ๆเตาถ่านแน่มือนี้กาแฟค่อยชงแบบขมปีถึกใจข้อหนักย้อนว่าบรรยากาศในหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮามันเริ่มตึงขึ้นมาอีกแล้วเรื่องราบร้อยเขียวหมูตันของครูทิ่มถ้าสิเป็นเรื่องใหญ่ย้อนว่าพรานสิงห์พรานป่าขาโหดจากฝั่งลพบุรีเพิ่นได้ยินข่าวแล้วบ่ยอมจบเรื่องมันมีอยู่ว่าข่าวที่ครูทิ่มได้เขียวหมูตันบักเอกจากการที่หมูตกบ่อนั่นดังไปฮอดหูพรานสิงห์ผู้เป็นเจ้าของบ่อดักสัตว์หม่องนั้นเล่าเป็นคนเห็นแก่ได้และมีวิชาอาคมสายมืดติดตัวมานำพอหูว่าของดีหลุดมือไปก็นั่งบ่ติดย่างข้ามเขามาหาเรื่องถึงหมู่บ้านเฮาทันทีพรานสิงห์มาพร้อมกับลูกสมุน2 คนท่าทางนักเลงคักเล่าเดินดุมๆมาหาครูทิ่มที่กำลังนั่งตรวจงานอยู่ใต้ถุนบ้านพ่อใหญ่เคนเล่าตบโต๊ะปั้งแล้วเว้าเสียงดังฟังชัดว่าบักครูหน้าขาวเขี้ยวหมูตันนั่นมันต้องเป็นของกูย้อนว่าบ่อนั่นกูเป็นคนขุดหมูมันตกบ่อกูมุ่งมันก็แค่คนฉวยโอกาสเอาของกูขึ้นมาเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นครูทิ่มคนเก่าเพิ่นก็สิย่านอยู่ดอกครับแต่ตอนนี้เพิ่นเป็นลูกศิษย์ปู่เจ้าวัดเต็มตัวแล้วเพิ่นค่อยๆถอดแว่นตาว่างปากกาแล้วตอบกลับแบบนิ่มๆแต่เจ็บลึกว่าพรานครับบ่อนั้นพรานแอบมาขุดในเขตป่าหลังหมู่บ้านเราซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับแล้วอีกอย่างหมูตัวนั้นมันจะขย่ำผมถ้าผมบ่ลบแล้วมันบ่ตกบ่อไปเองผมก็ตายไปแล้วเขี้ยวนี้พรานเพชรกับพ่อใหญ่จันเพิ่นมอบให้ผมเป็นของขวัญที่รอดตายผมคงคืนให้บ่ได้ครับพรานสิงห์ได้ยินจังสั่นกันหน้าแดงกำสิงห์เงื่อมัดใส่ครูทิ่มแต่พรานเพชรย่างถือปืนแก๊ปออกมาจากมุมมืดพอดีเล่าเว้าเสียงเรียบแต่ขนลุกว่าสิงห์มึงข้ามเขตมาไกลโพดแล้วเด้อบ่อผีสางที่มึงขุดไว้มันก็ผิดสัจจะพรานอยู่แล้วมึงสิมาเอาของขลังจากคนที่ปู่บ้านเพิ่นคุ้มครองสั้นบ่อย่าหาเรื่องใส่โตเลยพรานสิงห์เห็นพรานเพชรกับพ่อเยจันย่างมาสมทบก็หูว่าสู่บ่ได้เล่าเลยชี้หน้าครูทิ่มด้วยสายตาอาฆาตแค้นว่ามึงจำคำกูไว้เด้อบักครูทิ่มของขลังชิ้นนี้มันแรง
ถ้าเจ้าของเก่าเขาบ่เต็มใจให้มึงก็สิอยู่บ่เป็นสุขกูสิเอาของกูคืนมาให้ได้ไม่ว่าสิด้วยวิธีใดก็ตามเว้าจบพรานสิงห์กระทมน้ำลายลงพื้นแล้วเดินหายเข้าป่าไปทั้งฝั่งลพบุรีทิ้งความกังวลไว้ให้ไทบ้านน้อยนาสวรรค์เฮาเพราะทุกคนหูดีว่าพรานสิงห์มันบ่ได้คู่เล่นๆแต่มันมักใส่มนต์ดำในการแก้แค้นบรรยากาศมื้อนี้ก็เลยดูวังเว้งแปลกๆครับพี่น้องครูทิมเพิ่นก็กังวลอยู่บ้างแต่พ่อใหญ่จันแกบอกว่าบ่ต้องย้านธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมแต่ว่าคืนนี้สิมีหยังลอยมาตามลมบ่น้อกาแฟเบิดพอดีเรื่องซึกท่วงเขียวมูตันก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านี้ล่ะครับมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ขยับเก้าอี้ไหมมาเบียดกันแน่กาแฟมื้อนี้คอยจงใจชงแบบเข้มข้นแต่ออกรสเย็นแปลกๆป่านว่ามีรังสีอาคมวนเวียนอยู่แถวสภากาแฟเฮาเรื่องที่สิเว้ามื้อนี้มันต่อเนื่องจากคำอาฆาตของพรานสิงห์พุ่นล่ะเมื่อคืนวันโกนที่ผ่านมาครูทิมเพิ่นพอดีในนิมิตป่านหนังจักวงเลยล่ะครับหลังจากโดนพรานสิงห์คู่เอาชีวิตเรื่องเขียวหมูตันครูทิมเพิ่นก็กังวลคักจนนอนบ่ค่อยหลับแต่พอช่วงดึกสงัดปานป่าชาเงียบกริบครูทิมก็เคลิมลับไปแล้วเราว่าในฝันน่ะแสงสีทองสว่างจ้าพุ่งออกมาจากศาลปู่เจ้าวัดลอยละลองเข้ามาในห้องพักของเราป่านว่ากลางคืนกลายเป็นกลางวันเลยในแสงสีทองนั่นครูทิมเห็นปู่เจ้าวัดร่างยักษ์นุ่งห่มขาวสะอาดสะอ้านใบหน้ายิ้มแย้มแต่แฝงด้วยความดุดดันปู่ย่างเข้ามาไกลๆแล้วเอามือลูบหัวครูทิมเบาๆก่อนสิเว้าเสียงก้องกังว่านปานเสียงระฆังวัดว่าทิมเอ้ยลูกหลานปู่มึงอย่าประมาทเด้อลมดำดังมึกกำลังสิพัดมาทางทิศตะวันตกหรือลพบุรีพร่านใจบาปมันกำลังสิใส่อาคมเรียกผีตาม้อยมาเอาของคืนมึงต้องมีเครื่องคุ้มกันใจนอกจากเขียวหมูตันชิ้นนั้นปู่เจ้าวัดพันบ่ได้มาเตือนซื่อๆเด้พี่น้องเพิ่นยังเอามือแตะที่หน้าผากครูทิมแล้วเป่ามนต์วึบหนึ่งจนครูทิมรู้สึกปานว่าสมองมันแจ้งจางปางปู่สอนพระคาถาสั่นๆแต่ศักดิ์สิทธิ์คักปู่บอกว่าท่องไว้เด้อหลานเอามือจับเขียวตันแล้วว่าตามปู่พระคาถาก็คือนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะมะอะอุทุกขังหายไปมนร้ายอย่าผ่านสุขีสุขีปู่บอกว่าคาถานี่บ่ใส่แค่ป้องกันตัวเจ้าของเด้อแต่มันสิเฮ็ดให้ตาแจ้งแนมเห็นของตำที่ไผแอบเอามาปล่อยใส่หรือแนมเห็นคนที่มีใจคดโกงสิเข้ามาทำร้ายเฮานำครูทิมสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนตีสี่สภาพเล่าคือคนบ่ได้นอนแต่กลับรู้สึกสดชื่นปานอาบน้ำมนต์เล่าลองท่องคาถาที่ปู่สอนในฝันดูปรากฏว่าเล่าจดจำได้ทุกตัวอักษรปานว่ามันสลักอยู่ในใจเล่าหยิบเขียวหมูตันขึ้นมาพนมมือไหว้แล้วล่องร่ายม่นเบาๆเล่าว่าเล่าเห็นแสงสีขาวๆวนรอบห้องพักปานเป็นกำแพงแก้วกั้นไว้พอเศร้ามายางมาสภากาแฟครูทิมเพิ่นเล่าเรื่องนี้ให้พรานเพชรกับพ่อใหญ่จันฟังพ่อใหญ่จันแก่พยักหน้ายิ้มแล้วว่าดีแล้วครูปู่เจ้าวัดเพิ่นรับเจ้าเป็นศิษย์ก้นกุฏิแล้วล่ะคาถานี่มันสิซอยให้เจ้าแนมเห็นสิ่งที่มนุษย์ธรรมดาแนมบ่เห็นต่อไปนี้ถ้าพรานสิงห์มันแอบเอาของปล่อยมาครูสิเห็นมันเป็นหมอกดำๆลอยมาแต่ไกลพุ่นล่ะมื้อนี้ครูทิมดูมีราศีจับคักพี่น้องยิ้มแย้มแจ่มใสบ่มีแววหวาดกลัวคือจังมื้อว่านเล่าบอกว่าเล่าสิใส่คาถานี่คุ้มครองเด็กหน่อยในโรงเรียนนำกาแฟข่อยกระเบิดพอดีเรื่องนิมิตปู่เจ้าวัดกระจบลงแบบอุ่นใจจังซี่ล่ะมาเด้อพี่น้องมื้อนี้ขยับเก้าอี้ใหม่มาเบียดกันคักๆแน่กาแฟมื้อนี้ข่อยใส่เนยสดหอมๆลงไปนำย้อนว่าเรื่องที่จะเล่ามื้อนี้มันยศปานหนังกลางแปลงพุ่นล่ะไผสิไปเชื่อว่าบักวัวธนูม่นต์ดำสายเขมรที่ว่าดูสิมาเสียท่าให้ครูนมหน้ามนต์จนกลายเป็นสัตว์เลี้ยงนำโชคไปเสยหลังจากที่พรานสิงห์มันอาฆาตไว้เล่ากับบ่รอซ่าครับเล่าแบกสังขารข้ามเขาไปหาอาจารย์ซวยหมอผีเขมรจอมขมังเวทที่ลือกันว่าเลี้ยงผีพร่ายคักทั้งสองคนร่วมมือกันปั้นบักวัวธนูจากดิน7 ปาซา
ผสมผงอาถรรพ์สวดอัดวิญญาณวัวบ้าลงไปหมายสิให้ไปควิดข้อครู่ทิ่มให้ขาดค่าทีคืนนั้นลมหนาวพัดวืบวาบป่านว่าสิมีพายุใหญ่กลิ่นสาบสัตว์ป่ารุนแรงกว่าปกติบักโจกับบักเดียวที่นอนเฝ้าเว้นอยู่ใต้ถุนโรงเรียนได้ยินเสียงกึดกึดกึดคือจังมีสัตว์กีบเท่าเล็กย่างอยู่บนพื้นปูนพอส่องไฟฉายไปพอวัวตัวน้อยทอแมวแต่ในตามันแดงกำปั่นทานไฟพ่นไฟออกมาจากรูดังจมูกตลอดเวลาบักวัวธนูตัวนั้นมันพุ่งใส่ประตูห้องครูทิ่มปานกระสุนปืนแต่ครูทิ่มเพิ่นมาตกใจครับเพิ่นลุกขึ้นมานั่งสมาธิหยิบเขียวหมูตันขึ้นมาพนมมือแล้วร่ายพระคาถาที่ปู่เจ้าวัดสอนในนิมิตทันทีนะโมพุทธายะยะธาพุทโมนะมะอะอุทุกขังหายไปมนร้ายอย่าพานสุขีสุขีสิ้นคำสวดแสงสีขาวสว่างจ้าพุ่งออกมาจากตัวครูทิ่มกลายเป็นกำแพงแก้วกั้นวัวธนูไว้บักวัวธนูควิดใส่กำแพงแก้วดังตึ้งจนโตมันกระเด็นหงายหลังตกบันไดโรงเรียนไปครูทิ่มยางลงมาดูเล่าบ่ได้ข่ามันเด้อครับเล่าเอาเขียวหมูตันแตะไปที่หน้าผากบักวัวธนูตัวน้อยแล้วสวดคาถาแผ่เมตตาซ้ำปรากฏว่าไอสีดำๆที่วนรอบตัววัวมันสลายไปเบิดในตาที่เคยแดงกำกับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอ่อนๆมันเดินเข้ามาเลียตีนครูทิ่มปานม้าน้อยเชื่องเอากลายเป็นของดีไปซะงั้นครูทิ่มอุ้มบักวัวธนูที่ตอนนี้กลายเป็นหุ่นปั้นเนื้อสำริดโตน้อยขึ้นมาเล่าว่าเล่าสิเอาไว้เฝ้าห้องพักตัดกลับไปทางฝั่งลพบุรีอาจารย์ซวยกับพร่านสิงห์ที่กำลังร่ายม่นอยู่หน้ากองไฟพ่ออาคมโดนแก้ได้ของมันก็ตีกลับครับพี่น้องอาจารย์ซวยขันนำม่นระเบิดพรึบใส่หน้าจนนวดเขี้ยวไหมเกรียมเล่ากะอักเลือดดำๆออกมาค่ำบักใหญ่โอ้ยมันมีของดีคุ้มโตแห้งคักคอยสู้บ่ไหวแล้วพร่านสิงห์เครียดหัวฟัดหัวเวียงถมน้ำลายปานคนบ่าเล่าแค้นแสนแค้นที่นอกจากสิทำร้ายบ่ได้ยังเสียบักวัวธนูโตเก่งให้ครูทิ่มไปใช้อีกเศร้ามื้อต่อมาครูทิ่มยางมาสภากาแฟพร้อมกับหุ่นวัวธนูตัวน้อยหอยเอวคู่กับเขียวหมูตันพร่านเผ็ดกับพ่อใหญ่จันหัวเราะกากโอ้ยครูเอ้ยพร่านสิงห์มันเอาของขลังมาทรงถวายถึงทีเลยเนาะต่อไปนี่หมู่บ้านเฮามีวัวธนูเฝ้าทางเขาก็บ่มีผีตัวใดกล้าเข้าใกล้แล้วล่ะเอาเรื่องวัวธนูสิ้นไล่ก็จบลงแบบสะใจเนาะพี่น้องกาแฟเบิดแก้วพอดีเห็นบ่ว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมเสมอถ้าใจเฮานิ่งพอมาเด้อพี่น้องขยับมานั่งไม่จิกไม่เต้งเข้ามาโฮมกันไกลๆเตาถ่านแน่มื้อนี้กาแฟข่อยส่งแบบเข้มยกสดใส่เนยสดหอมๆย้อนว่าเรื่องที่จะเล่ามื้อนี้มันเป็นเรื่องของกิเลสคนกรุงที่ล่ามป่ามาฮอดป่าดงพญาเย็นบ้านเฮาหลังจากที่ครูทิ่มเพิ่นได้ของดีทั้งเขียวหมูตันทั้งวัวธนูสยบม่านข่าวลือมันก็กระพือไปไกลปานไฟลามทงย้อนความปากบอนของบักพร่านสิงห์นั่นล่ะเรื่องมันเริ่มจากบักพร่านสิงห์เพราะมันเฮ็ดหยังครูทิ่มบ่ได้มันก็เลยใส่วิธีเป่าประกาศไปทั่ววงการนักสะสมของขลังในเมืองหลวงหวังจะเอาให้คนมีอำนาจมาบีบเอาของดีไปจากมือครูทิ่มล่าวปล่อยข่าวว่ามีครูหนุ่มบ้านนอกครอบครองเขียวหมูตันของแท้ที่ปืนยิงบ่เข้าไฟเผาบ่ไหม้เท่านั้นล่ะครับพี่น้องรถเก๋งคันงามๆป้ายบางกอกก็พากันวิ่งฝุ่นตลบเข้ามาในหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาบ่ขาดสายมื้อหนึ่งมีเศรษฐีพุ่งพลุยใส่สอยท่องเส้นท่อโสลามหมาขี่รถเบนซ์หรูเข้ามาจอดหน้าโรงเรียนล่าวเดินดุ่มๆไปหาครูทิ่มและคว้าเอาเจมส์บอนด์ออกในนั้นมีเงินแบ่งพันเป็นฟอนครูครับผมขอซื้อเขี้ยวหมูตันนั่น1 ล้านบาทเงินนี่ครูเอาไปซื้อบ้านซื้อรถในกรุงเทพได้สบายๆเลยนะอย่าเก็บของอันตรายแบบนี้ไว้กับตัวเลยครูทิ่มเพิ่นก็ยิ้มแบบนิ่มๆตามสไตล์คนมีธรรมะในใจล่าวตอบกลับไปว่าท่านครับของชิ้นนี้มันมีเจ้าของคือเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อนมอบให้ผมเพื่อคุ้มครองชีวิตเงินล้านของท่านมันซื้อชีวิตคนบ่ได้ดอกครับผมคงขายให้บ่ได้จริงๆพวกเศรษฐีนั่นพอโดนปฏิเสธก็เกิดอาการเครียดจัดนึกว่าเงินสิซื้อได้ทุกอย่าง
เลยไปจ้างพวกนักเลงรับจ้างจากเมืองลพบุรี4-5 คนให้มาแอบร้อยลักเขียวหมูตันตอนกลางคืนพวกนักเลงพากันพกปืนพกมีดยองขึ้นอาคารเรียนใหม่เก่าตอนตี 2บรรยากาศล่มเย็นเยือกกลิ่นสาบปลาลอยมาแต่จมูกปานว่าปูบานเพื่อนกำลังหูงานเพราะพวกนักเลงยองมาห่อนหน้าประตูห้องครูทิมบักโจกับบักเดียวที่แอบซุ่มดูอยู่ใต้ทุนก็เห็นเหตุการณ์เบิดแต่พร่านเพชรบอกว่าบ่ต้องยุ่งเบิ่งของดีครูเพิ่นเถอะทันทีที่นักเลงคนหนึ่งสิเอามือจับลูกบิดประตูบักวัวธนูหุ่นสำริดโตน้อยที่ครูทิมว่างไว้บนหิ่งก็เกิดส่องแสงสีแดงวาบอยู่ดีๆพวกนักเลงก็พักกันห้องจากย้อนว่าพวกมันเห็นวัวปลาโตบักเอกยืนขวางประตูอยู่ในตาเป็นไฟพ่นควันออกรูดังฟูแล้วก็พุ่งเข้าควิดพวกมันจนกระเด็นตกบันไดโรงเรียนไปคนละทิศละทางครูทิมเปิดประตูออกมาล่าวใส่พระคาถาตาแจ้งที่ปู่เจ้าวัดสอนแนมเห็นเงาดำขมุกขมัวรอบตัวพวกนักเลงล่าวก็เลยร่ายมนต์สะเดาะเคราะห์สวนกลับไปเบาๆปรากฏว่าพวกนักเลงเหล่านั้นเกิดอาการง่วงง่วยยางว่นไปว่นมาอยู่กลางสนามหญ้าโรงเรียนหาทางออกบ่พอจนฮอดเศร้าพวกเศรษฐีที่นั่งรออยู่ในรถกระโดดเสด็จยอดว่าเห็นพญานาคโตบักเอกเลื่อยพันรถไว้จริงๆก็คือวิชาบังตาของพ่อใหญ่จันนั่นละจนพากันสตาร์ทรถหนีป่าราบลืมลูกน้องทิมไว้กลางสนามหน้าโรงเรียนเลยเช่ามือต่อมาพวกนักเลงก็พากันกราบขอขมาครูทิมปรักก่อนสิวิ่งหนีกลับเมืองลพบุรีไปผ่านเพชรกับหัวรอกาโอ้ยเงินล้านกระสู่สัจจะคนบ่ได้ดอกครูทิมเอ้ยต่อไปนี่พวกเศรษฐีมันคงบ่กล้ามาเหยียบหมู่บ้านเฮาอีกนานเอาเรื่องเศรษฐีไผ่มนขาวก็จบลงแบบสะใจเนาะพี่น้องกาแฟเบิดแก้วพอดีเห็นบอกว่าของดีถ้ามันอยู่กับคนดีไผก็มาเอาไปบ่ได้มาเด้อพี่น้องขยับเก้าอี้ไม่จิกไม่แต้วเข้ามาโฮมกันไกลๆเตาถ่านแน่มื้อนี้กาแฟข่อยส่งแบบดีกรีแรงย้อนว่าเรื่องที่จะเล่ามื้อนี้มันเป็นเรื่องของฮีโร่ขี่เมาที่ไผก็บ่นึกบ่ฝันหลังจากที่ตาซิดหายหน้าหายตาจากหมู่บ้านน่านนับเดือนลือกันว่าเล่าเดือนทุดงสายสุราไปหาของดีอยู่ทั้งเพชรบูรณ์พุ่นละมื้อนี้เล่ากลับมาพร้อมกับวิชาใหม่ที่เฮ็ดให้อาถรรพ์แมวโพ่งต้องสั่นสะท้านพวกเจ้าจำบักแมวโพ่งตาแดงที่เคยหลอกบักโอมกับบักโจได้บ่ความจริงมันเริ่มกระจ่างกับมื้อนี้และพี่น้องพ่อใหญ่จันแกเพิ่งจะย่อมเปิดปากว่าแท้ที่จริงแล้วแมวโพ่งตัวนั้นบ่ใช่สัตว์เดรัจฉานธรรมดาแต่มันคือตาปันอดีตสัตว์ปะเรอบ้านขอนศิษย์ร่วมสำนักอาจารย์เดียวกันกับพ่อใหญ่จันพุ่นละแต่ตาปันเล่าโลภคักลอยเลี่ยนมนต์ดำสายกินของดิบของเนาจนอาคมตีกลับกลายเป็นแมวโพ่งควบคุมตัวเองบ่ได้อาละวาดนักอยู่เขตบ้านขอนจนไทบ้านสิอยู่บ่เป็นสุขแล้วขณะที่ไทบ้านขอนกำลังพักกันหวาดผวาย่ามแล้งวันโกนที่ผ่านมาแมวโพ่งโตทอหมาว่อในตาแดงป่านทานไฟกำลังสิกระโดดควักตับย่ายเถาว่านทายหมู่บ้านอยู่ดีๆก็มีเสียงเพลงหมอลำเพลินดังอึกมาตามทางเกวียนมาแล้วจ้าซิดขี้เมาคนเดิมเพิ่มเติมคือของดีตาซิดแกเดินโอนเอ็นมาพร้อมกับขวดเหล้าขาวกักใหม่ในข้อเหล้าหอยตะกุดใบล้านเก่าที่ดำปื้อเครอะปานขี้ต้มเหล้าหายไปน่านเพราะแอบไปฝากตัวเป็นซิดหมอทำสายป่ามาอีหลีแต่นิสัยเสียก็คือเรียนไปจิบไปคือเก่าบักแมวโพ่งพอเห็นตาซิดมันก็นึกว่าเหยื่อชั้นเลิศมันคำรามเสียงทุ่มต่ำคือจังเสียงคนแก่แล้วกระโจนพรึบใส่หน้าตาซิดทันทีแทนที่ตาซิดสิกลัวเล่ากลับเสยยิ้มโชว์ฟันเลี่ยมทองแล้วพ่นเหล้าขาวในปากใส่แมวโพ่งดังพรวดแต่มื้อนี้บ่แม่นไฟพ่นไฟเด้อพี่น้องเหล้าขาวที่ตาซิดพ่นออกมามโนภาพเห็นเป็นตะข่ายสีทองรัดร่างแมวโพ่งไว้จนมันดิ้นพลาดตาซิดเล่าท่องคาถาเสียงดังฟังชัดว่าปั่นเอ้ยมึงกับกูมันคนละสายมึงสายเนากูสายเหล่ากลับเข้าร่างมึงเดี๋ยวนี้ตาซิดควานตะกุดใบล้านที่ข้อออกมาฝาดลงที่กลางหลังแมวโพ่งดังปังเสียงเหมือนสายฝ่าฝาดลงกลางป่าชาร่างแมวโพ่งกระเด็นหงายหลังกลิ้นสาบเน่าครุ่งไปเบิดก่อนที่ร่างแมวสิค่อยๆสลายกลายเป็นเงาชายแก่หน้าตาเหี่ยวย่นนั่นก็คือตาปั่นในสภาพวิญญาณที่หลุดพ้นจากคำสาปเล่าก้มกราบตาซิดที่หนึ่งก่อนสิสลายหายไปสู่สุคติไทบ้านขอนกับพากันวิ่งออกมาขอบคุณตาซิดปานพระเอกนิ่วเล่ากระทำท่าเท่ๆโบกมือย่อยๆว่าเรื่องเล็กน้อยพี่น้องแต่ถ้าสิขอบคุณอีหลีขอเหล่าขาวอีกสักกักกับพ่อเช่ามือต่อมาตาซิดเดินเสสุวัตกลับมาสถากาแฟบ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาผ่านเพชรกับพ่อใหญ่จันแนมเห็นตะกุดที่ข้อลาวก็ถึงกับพยักหน้ายอมรับว่าซิดเอ้ยมึงนี่มันดวงสมพงษ์กับของแปลกอีหลีของดีระดับตำนานดันไปตกอยู่ในมือคนขี่เมาซะงั้นตั้งแต่มือนั้นมาตาซิดก็ได้รับฉายาใหม่ว่าขุนศึกสุราอาคมไผมีเรื่องผีเข้าเจ้าสิงก็มักสิเอาเหล่าขาวมาจ้างตาซิดไปปราบ
กาแฟเบิดแก้วพอดี เรื่องตาซิดสยบแมวโพงก็จบลงแบบม่วนซืนจังสี่ล่ะครับมาเด้อพี่น้องขยับมานั่งไม่จิกไม่แต้วเข้ามาโฮมกันใกล้ๆเตาถ่านนะมื้อนี้กาแฟข่อยส่งแบบบ่ใส่น้ำตาลย้อนว่าเรื่องที่จิเล่ามื้อนี้มันมีรสชาติขมปนหวานของมิตรภาพต่างไว้ หลังจากตาซิดเหล่าอาคมสยบแมวโพงได้เล่าก็กลายเป็นคนดังแต่แทนที่สิไปหาพร่านเพชรเล่าดันมักมายางเลาะโรงเรียนจนกลายเป็นเซี่ยวฮักกับครูทิ่มเฉยเลยไผสิไปเชื่อว่าครูนุ่มหน้าใสดีกรีเมืองกรุงคือจังครูทิ่มสิมายืนกอดข้อกับตาซิดขี่เมาประจำหมู่บ้านได้บักโจ้กับบักเดียวเล่าว่าเห็นสองคนนี้มานั่งจิบเหล้าขาวอยู่ใต้ถุนห้องพักบ่อยคักตาซิดก็เล่าเรื่องป้าเรื่องอาคมครูทิ่มก็เล่าเรื่องโลกกว้างคุยกันถูกข้อปาเนื้อคู่แต่ชาติปางก่อนถึงครูทิ่มเพิ่นสิประพฤติโตดีสอนหนังสือเก่งคือเก่าแต่พอนั่งจีบกับตาซิดบ่อยเข้ากลิ่นเหล้าขาวก็เริ่มติดโตเพิ่นบางมือสอนเด็กน้อยก็มีอาการสิเด๋อเซ่ไปเซ่มาเล็กน้อยถึงสิบ่ได้เฮ็ดโตเสื่อมเสียรุนแรงแต่ปู่เจ้าวัดที่รับครูทิ่มเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นแนมเบิงอยู่ตลอดเพิ่นบ่มักคืนวันโกนที่ผ่านมาขณะที่ครูทิ่มกำลังกลึมได้ทีนอนหลับฝันหวานอยู่นั่นเล่าว่าเห็นปู่เจ้าวัดยางถือไม้เท้าหวายเหลี่ยมท่องเข้ามาในห้องหน้าปู่บูดบึ้งคักปานเสือโคร่งหวงธรรมปู่บ่เว้าพร่ำทำเพลงยกไม้เท้าขึ้นแล้วซัดกระบาลครูทิ่มไปหลายทีดังกึกกึกกึกบักล้ากูอุตส่าห์ให้วิชาตาแจ้งให้วัวธนูมาคุ้มครองแต่มึงดันเอาเวลามาจมกองเราซั่นบ่ตื่นมาเฮ็ดหน้าที่มึงเสียงปู่เจ้าวัดตวาดลั่นจนฝ้าเพดานสะเทือนครูทิ่มสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการเจ็บแปลบที่หัวปานว่าโดนไม้แข็งฟาดอีหลีเล่าหน้าซีดเสี้ยวเฝ้าลุกขึ้นมาไหว้พระสำนึกผิดทันทีตัดมาทางตาซิดขากลัดบ้านเล่ายางผ่านศาลปู่ว่านอยู่ดีๆเล่ากันแนมเห็นคนร่างบักใหญ่ยืนขวางทางเกวียนไว้ในมือถือดาบเล็กนำพี่ชี้หน้าเล่ากลิ่นถูกหอมแห้งคักจนตาซิดสร้างเหลาปานปลิดทิ้งปู่บ้านสั่งสอนซิดมึงมีของดีก็ใช่ในทางที่ถูกอย่ามาชวนลูกหลานบ้านกูเสียคนถ้ามึงมาชวนครูทิ่มกินเหล้าจนเสียงานอีกกูสิให้มึงกินน้ำล่างตีนกูแทนเหล้าขาวสภาพตาซิดเล่าก้มกราบลกเงียวเกือบราดอีกรอบเล่าหู้โลดว่าปู่บ้านเอาจริงเศร้ามือต่อมาทั้งครูทิ่มทั้งตาซิดยางมาพ่อหน้ากันที่หน้าศาลปู่เจ้าวัดต่างคนต่างมีร่องรอยความย่านติดตาครูทิ่มหัวโนตาซิดหน้าซีดทั้งสองหัวเราะออกมาเบาๆแล้วพากันขอขมาปู่เจ้าวัดกับปู่บ้านพร้อมกันต่อไปนี่เฮากินแค่น้ำชาเนาะเซียวเนาะเรานะนานๆเทื่อพ่อเป็นยาตาซิดเว้าพลางตบไหล่ครูทิ่มตั้งแต่มือนั่นมาทั้งสองก็ยังเป็นเสี่ยวฮักกันคือเก่าครับย่ามว่างก็มานั่งคุยธรรมะคุยเรื่องวิชาอาคมกันแต่บ่มีเหล่าขาวมาเกี่ยวอีกเลยกลายเป็นกัลยาณมิตรที่ซอยกันดูแลหมู่บ้านน้อยหน้าสวรรค์เฮาอย่างดีแท้ๆเอาเรื่องเซียวต่างไว้ก็จบลงแบบซึ่งปนห้าจังสี่ล่ะกาแฟเบิดแก้วพอดีพี่น้องเห็นบ่ว่าเพื่อนที่ดีบ่ใช่แค่เพื่อนที่พากันม่วนแต่ต้องเป็นเพื่อนที่พากันไปในทางที่เจริญนำ